ใครกำลังมองหาปิกอัพ4ประตูใช้งานคุ้มๆ ต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Hilux Vigo Champ 3.0G Pre-Runner รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 50 ปี สีขาว ปี 2012 รถบ้านแท้มือเดียวลำดับแรก เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 เกียร์ออโต้ ขับดี แรง ประหยัด พร้อมใช้งานทันที คันนี้ให้มาครบ ทั้งกุญแจรีโมท ไฟตัดหมอก กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว กระจกไฟฟ้า 4 บาน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอทัชสกรีน และกล้องถอยหลัง ราคาเพียง 369,000 บาท ขายสดเท่านั้น ราคาไม่รวมทะเบียน ก่อนส่งมอบ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ สปาภายใน และเช็คสภาพพร้อมโอน 100%รับเทิร์นรถเก่าให้ราคาสูง ดูรถได้ที่ดอนเมือง สนใจทักแชทหรือโทรมาได้เลยนะคะ รถสวยแบบนี้ไปไวมาก